อ่ะเรามาลุ้นว่าไข่มันจะสุกหรือเปล่าเพราะผมต้มน้ำกับแค่เส้นพอแล้วเอาไข่ตอกแล้วเอาเส้นที่ต้มราดเลยงงไหมงงครับผมที่มันจะมันเจาะไข่แดงกันเจาะไข่แดงเอาไข่อยู่ไหนมาเนี่ยนี่ไงโอ้โหไม่สุก ไม่สุกครับพี่น้องก็นึกว่าน้ำร้อนที่สิมันก็จะสุกไม่สุกก็กินไม่สุกก็กินซะแบบนี้เนี่ยโอ้ยมันเข้าคอ